ปิดปะพอเห็นกล้องแล้วสวัสดีครับยูจะเดี๋ยวใส่เพื่อนค่ะวันนี้เรามาออกอีเวนต์งานประมูลรถยนต์เลี้ยงลูกค้า Apple ออโต้ตั้งบางนาตราดเงินนะคะวันนี้เราจะเป็นรูปแบบการจัดเลี้ยงแบบไม่ติดบนรถค่ะร้านเราจะมีสองอย่างสองด้านนะคะกับทางบนรถนี่นะคะกับซื้อของไปแล้วก็ไปจัดที่สถานเลี้ยงในห้องอาหารค่ะเดี๋ยวเราจะจัดร้านกันเลยนะคะเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่งใครทำเขาบอกเดี๋ยวใหญ่มากเลยก็ดีมีเรื่องกฎหมายมาบอกทั้งหมดเลยหยิบของของมันอยู่ในตู้นี้เยอะอุปกรณ์เยอะอันนี้ก็จะใช้หม้อนี้เป็นหม้อใหญ่เลยแต่เรียนไม่ต้องแบบสถานที่แบบว่าว่าจะถูกตัดโอเคค่ะนี่ค่ะชื่อร้านเรายื้อก๋วยเตี๋ยวสายเดียวแล้วก็งานอีเวนต์นะแล้วก็งานเลี้ยงบุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวอันนี้น้ำซุปเราเที่ยวมาจากร้านเลยปรุงมาแล้วนะที่เรามาถึงแล้วก็เดี๋ยวทุกเตาให้น้ำเดือดแล้วทำได้เลยตัวร้อนเนี่ยเพราะเราเที่ยวมาแบบว่าที่ไม่ทันมาเดี๋ยวเตรียมไปกับของเดี๋ยวไปอุ้ยถังลูกหน่อยได้ถังแตกวางนะคะโอเคถ้าเรียนกันอยู่ด้วยก็ได้นะคะหนูก็อยู่ เอาใส่เลย เนี่ยคุยเก่งเนาะส่วนมากจะคุยมากกว่าทำก๋วยเตี๋ยวถึงแล้ว
เว้นให้ถามมาก่อนฟังเลยต้องจินตนาการเลยรอเล่นค่ะ โอเค แล้วหนุ่มไม่มาเหรอเหมือนมากเลยกันเลยอะไรลูกแบบการเสียง deux, trois. แยกสองน้ำสองลูกค้าตั้งใจมากเลย คิดถึงแม่ค้าไหมเนี่ยไม่ได้มาเป็นเดือนเลยนะหนูอะอะไรนะอ่ะคิดถึงทุกคนวันนี้รู้สึกว่าลูกค้าเราจะมีแต่หนุ่มๆนะไม่มีสาวๆเลยแถวยาวเลยจะประมูลรถแล้วอันนี้เล็กแห้งยำน้ำยำค่ะอะไรอะคะอะไรไม่ขยับก็มองไปทางอื่นเลยครับขอบคุณอย่าทำบุญอะไรเหรอพี่ทุกร้านเลยคุณนี่ทุกร้านเลยเหรอผมเอาได้ไหมคือแบบว่ารีบๆลวกเถอะจะประมูลรถแล้วมีหนังแห้งนะคะพี่หนาได้แล้วค่ะพี่ขาร้อนนะคะไม่ได้ค่ะได้เหรอไม่เป็นแบบนั้นเลยได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะพี่ขาสลิดได้ค่ะแล้วก็เอาอะไรนะคะเย็นตาโฟกับบะหมี่แห้งบะหมี่แห้งเย็นตาโฟเส้นอะไรคะเส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่วุ้นเส้นเส้นใหญ่ค่ะบะหมี่โฟกับบะหมี่แห้งใหญ่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอะไรตกอะไรร่นอะไรร่นอะไรร่นในหม้อเนี่ยลูกค้าชอบหลอกดูนมประจำเลยเนี่ยคนนี้เลยค่ะได้ค่ะรอนะคะใหญ่โป่งใหญ่โป่งนะคะนี่ขาวบอกนะคะลวกไหมคะพี่ลวกนะแตะแล้วนี่ค่ะใหญ่โป่งไม่หรอเขาเปลี่ยนใจแล้วก็เขาใหญ่โตนั่นแหละแล้วพี่ที่อะไรคะมีน้ำหนึ่งแห้งครับบะหมี่น้ำหนึ่งลูกค้าคนนี้แหละสั่งแห้งได้น้ำสั่งน้ำได้แห้งสั่งเส้นเล็กได้เส้นหมี่มาค่ะนี่ข้าวผัดของเส้นนี่ก็มีบะหมี่เกี๊ยวแห้งของใหญ่ค่ะ
เอาเครื่องมันนึงแล้วยังไม่กินเหล้าหมี่แห้งน้ำดำค่ะ เมนูของผู้บริหารนะคะเดี๋ยวลูกอย่างนี้ค่ะพี่ค่ะ สวัสดีค่ะยุ้ยก๋วยเตี๋ยวสายเดี่ยวค่ะรับออกงานเลี้ยงอีเวนต์บุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวทุกงานเลยค่ะ วันนี้นะคะยุ้ยได้มาเลี้ยงลูกค้าประมูลรถยนต์ที่บริษัท Apple Auto Auction บางกะดีปทุมธานีค่ะ เราจะเลี้ยงลูกค้าเวลา 11 โมงนะคะ รับออกงานเลี้ยงทุกงานสนใจติดต่อได้ที่ Facebook ยุ้ยก๋วยเตี๋ยวสายเดี่ยวค่ะ พิมพ์ว่ายุ้ยก๋วยเตี๋ยวสายเดี่ยวภาษาไทยได้เลยนะคะ ราคาเริ่มต้น 30 35 40 บาทค่ะ เราจะออกงานเลี้ยงแม่ค้าเป็นคนสมุทรสงครามรับออกงานเลี้ยงจังหวัดใกล้เคียงทุกจังหวัดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนครปฐมสมุทรสาครราชบุรีนนทบุรีปทุมธานี ท่านใดอยากได้ก๋วยเตี๋ยวไปสร้างสีสันในงานนะคะ ก็ติดต่อได้ที่อยู่ก๋วยเตี๋ยวสายเดียว แล้วเราก็มีหลากหลายเมนูให้เลือกด้วยนะคะ นี่เลยค่ะบะหมี่เกี๊ยวกุ้งแห้งยำน้ำดำซึ่งออกรายการตัวนี้มีจองด้วยค่ะ แล้วก็ยำลูกชิ้นกากหมูซึ่งเป็นซิกเนเจอร์ของร้านเลย เมนูร้านเราจะเป็นทั้งกับแกล้มก็ได้ค่ะทานเล่นก็ได้ค่ะ เรามีเมนูให้เลือกแซ่บเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยวกุ้งน้ำใสเย็นตาโฟต้มยำน้ำแดงน้ำตกค่ะ มีทุกอย่างเลยยกเว้นความอร่อยรอเล่นนะคะท่านใดสนใจก็ยุ้ยก๋วยเตี๋ยวใส่เดียวค่ะปิดไหม